วัดศรีเกิดวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อไรไม่มีประวัติบันทึกไว้แน่ชัดแต่คาดกันว่าน่าจะมีมาตั้งแต่ก่อนพญามังรายสร้างเมืองเชียงใหม่ชื่อวัดคำว่าศรีภาษาพื้นเมืองออกเสียงเป็นสลีหมายถึงต้นโพศรีหรือสลีย่อมาจากต้นไม้ศรีมหาโพศรีเกิดอ่านว่าสลีเกิดหมายถึงต้นโพที่เกิดขึ้นเองตำนานเล่าไว้ว่าต้นโพที่มองเห็นข้างประตูวัดนั้นเป็นต้นโพที่พระเจ้ากาวิระได้เอาเมล็ดพันธุ์จากพุทธคยาแล้วนำมาปลูกไว้ที่วัดแห่งนี้